ฉากประทับใจที่ลืมไม่ลงเหรอคะถ้าเอาที่ตอนเล่นแล้วกันจริงๆมันเป็นฉากที่รู้สึกว่าในบทมันไม่ได้มีความแบบใหม่อะไรมากมายแต่ว่ารู้สึกว่าตอนที่เล่นมันสนุกเพราะว่าแบบเหมือนเราซ้อมแบบหนึ่งแล้วเราเล่นแบบหนึ่งแล้วเหมือนพี่ฟิล์มเขาตั้งตัวไม่ทันแล้วเขาเขินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นฉากที่ต้องแบบเหมือนต่อไดอะล็อกกันแต่ว่าตอนซ้อมเราแบบไม่ได้อยู่ใกล้อะแต่พอเราเล่นจริงแล้วเข้าไปใกล้แบบจมูกชนเขาแล้วเขาแบบเขาตั้งรับไม่ทันอะแล้วมันเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันธรรมชาติแล้วมันก็ตลกแล้วก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นฉากที่ประทับใจค่ะ